คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเด็กน้อยต่ำกว่า18ปีไม่ควรรับชมนะครับน้องๆครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นตามปกตินะครับทุกคนไม่ได้เล่นคอนเทนต์อะไรเนาะก็มาเจอกันอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับนะฮะมาดูกันนะครับทุกคนว่า Lucky Neko ค่าย PG ช่วงหัวค่ำแบบนี้จะเป็นยังไงเนาะก็เวลานี้อยู่ในช่วงเวลา2 ทุ่มนะครับทุกคน2 ทุ่มตรงมาโอ้โหด้าวายตั้งมายังสวยทุน300ต่ำสุด4โอ้ยพอดีเลยทุกคนอ่ะลองวัดเลยแล้วกันพุทโธธัมโมสังโฆไปครับ ใช้คาถาเฉยเลยเฮ้ยกดไปเลยแล้วกันโอ้โหตัวคูณอย่างเยอะตกใจเลยไม่ได้อะไรนะครับมาก็เท่านั้นต้องมาตอนนี้สิอย่างเงี้ยได้เก็บคูณไปก่อนแล้วกันมาโอ้โหซูชิอุ้ยอีกอุ้ยทุกคนยังสวยอะคูณ10ป้าบเขาให้แล้วก็มีต่ออีกครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้ายังไงถอนไวแน่นอนนะแบบนี้ขอให้มาต่อเนื่องนะครับอ่ะต่อครับตอนนี้เข้าไปคูณ10แล้วทุกคนซูชิมายังบ่อยเลยตอนนี้ได้ต่อแน่นอนนะครับพัดครับเอาเคต่ออีกโอ้โหตัววายรอแล้วไม่มีต่อเอาแล้วไงโคมไฟไม่มาอุ้ยพัดก็ไม่มาอีกโคมไฟก็ไม่มาอีกช่องแรกเรียบร้อยป่ะโอเคดอกนี้ได้พัดจะมาให้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่มารอบสุดท้ายขอสวยโอ้ยทุกคนได้แค่คูณ20โอเคไม่เป็นไรยังดีได้มา559ครับซื้อเบ็ด8 600อีกได้เบ็ด4มาจัดอีกรอบนึงนะได้กำไรมานิดหน่อยนะทุกคนเกือบเท่าตัวอยู่โอ้คือสวยจัดเลยมาตั้งแต่แรกอะโอเคมีต่อแล้วก็คิวต่อนะครับซูชิมาด้วยครับดอกนี้ถึง100ไปดิรางวัลก้อนโตรัวๆขอสวยๆหน่อยเคยแมวมาสูงสุดผมเคยได้เท่าไหร่วะ6 หรือ 7 6 ตัวมั้ง6-7 ตัวแต่ตอนนี้คูณมาอย่างเดียวเลยแต่ไม่มีหน้าลายอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับโอ้โหคูณเข้าไปโอ้ยซูชิไม่มาหูยดอกนี้ตวบเขาให้ซูชิมาช่องแรกทีโอ้โหไม่มารางวัลก้อนโตไป128ครับน่าจะขาดทุนไม่เท่าไหร่เฮ้ยไม่ขาดทุนกำไรแล้วนะรอบสุดท้ายไม่มาโอเคก็ได้กำไรรอบละไม่กี่10 บาทโอ้โหอันนี้มันซื้อ600อะเนาะเดี๋ยวลองปั่นเองบ้างแล้วกันนะเบ็ด8ลองเอาเศษข้างหลังปั่นเล่นๆดูนะครับเผื่อจะเข้าเองบ้างไม่มีอะไรเลยเหลือ500สุดท้ายโอ้โหมาดอกนี้ต่อครับเดี๋ยวลองซื้ออีกรอบสุดท้ายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับทุกคนหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะไปครับแต่แคทเทอร์แม่งมาแค่4จริงๆเพรียงมาสวยๆ
โอ้โหไม่สวยเลยรอบนี้แย่อะไรครับเนี่ยตกคูณมาอย่างเดียวเลยเอามาทีละตัวด้วยนะเฮ้ยเป็นไปได้นะเนี่ยโอ้โหประวัติศาสตร์เลยทุกคนโอ้โอ้มาได้แค่เนี้ยโอ้ my god กะแล้วมาแรกๆตายทีหลังตลอดเลยนะครับซื้อไม่ได้แล้วด้วยทุกคนปั่นเบ็ด8ออโต้ซะเลยนี่โมโหอุ้ยเกือบเข้าสแคตเตอร์โอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนเป็นเคคูณไปครับคูณไปเฮ้ยสแคตเตอร์มาคู่กันติดๆเลยได้ไหมเป็น200ครับทุกคนจัดออโต้ไป10ไปครับโชโชสแคตเตอร์มา3นะแต่ไม่มา4เนี่ยมา3อีกแล้วจบแล้วเหรอโอ้ my god ไวมากปิดโทโบก่อนนะกัน80สุดท้ายครับดูแล้วเปิดเกมมาไม่รอดนะเนี่ยวันนี้เดี๋ยววันนี้เล่นทุนหนักด้วยนะครับทุกคนแต่ใจเย็นนะโอ้โหว่าจะมาหาค่ากับข้าวมื้อตอนหัวค่ำสักหน่อยแต่ดันเสียค่ากับข้าวนะครับอันนี้แหละอย่างที่บอกนะดวงนะอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทุกคนมีเบ็ด9ไหมไม่มีก็ต้องใช้เบ็ด8เอานะครับโอเคเรียบร้อยครับทุกคนไม่รอดนะก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหเกือบจะรอดแล้วถ้าผมเลิกผมก็ได้กำไรอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับแต่ผมไม่เลิกนี่แหละเขาเรียกว่าความที่โลภมากจะเอามากกว่านี้ก็สุดท้ายเป็นยังไงครับทุกคนเอาไป0 บาทครับกลับบ้านครับทุกคนโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเติมพลังแล้วมาเล่นทุนหนักๆกันเดี๋ยวผมเติมเข้าไปทุนหนักนะครับเดี๋ยวเจอกันนะในช่องเศรษฐีนะก็อันนี้เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รุดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมก็จบคอนเทนต์ไปแล้วเมื่อวานวันนี้เราเล่นตามสบายนะครับก็ขอกันมาได้เลยเกมไหนทุนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้นะครับตามคำขอเลยโอเคเดี๋ยวเจอกันเกมหน้าบ่ายครับผม